แม่แมวไม่ห่วงนมเลยลูกแมวแม่ตาย4 ตัวก็เอามาฝากเลี้ยงลูกแมว4 ตัวแม่ตายเอามาฝากแม่แมวที่นี่เลี้ยงค่ะอาหารแมวค่ะตอนนี้ลูกแมว4 ตัวกินข้าวได้แล้วด้วยนะคะก็ให้กินปลาคู่กับข้าวเลยโอ้ยตัวเล็กยังกินไม่ได้ลูกตัวเล็กยังกินไม่ได้นะตัวเล็กยังกินนมแม่อยู่เอากินกัน4 ตัวกินกันตัวเองด้วยอีกตัวหนึ่งเป็น5 ตัวลงไปนอนกันในทรายแมว แต่ยังไม่มีขี้นะคะกระบะนี้ ไปนอนให้ลูกกินนมเฉยตัวใหญ่ก็มากินด้วย